อยู่โตเกียวนะครับแต่ว่าโคตรเงียบเลยดูดิถนนไม่มีรถเลยโล่งมากครับนี่แทบจะยืนอยู่กลางถนนแล้วนะฮะคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยนี่ครับนี่คือตอนเวลาประมาณ9 โมงครึ่งนะตอนนี้9 โมงครึ่งนะให้ดูนะครับเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็ยังเดินออกมาแต่ว่าก็มีมาซื้อของมีไปทำงานอะไรกันนะครับเนี่ยเพราะใส่ตรงว่านะครับเพราะใส่ชุดทำงานเดินกันด้วยครับก็ไม่รู้นะจริงๆแล้วว่าจะโอ้ลมแหละลมก็ประมาณนึงครับพอสมควรเลยครับเหมือนลมจะปิวฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แรงมากครับแต่ยังไม่ได้แรงมากนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจากที่เห็นนะการจราจรทุกอย่างก็คือน้อยลงครับคนไม่ค่อยเยอะนะครับคนน้อยมากฮะแต่ส่วนร้านที่ยังเห็นว่ายังไม่เปิดครับคือตอนนี้มันเช้ามากครับร้านที่นี่เขายังไม่เปิดครับเดี๋ยวตอนสายๆเนี่ยจะออกมาดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงฮะอ๋อนี่ร้านยานะครับร้านยาก็เปิดเลยนะร้านยาเปิดนะครับนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นร้านซักรีดครับนะฮะก็เปิดนะครับเปิดปกตินะฮะให้ดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าประมาณนี้นะครับตอนนี้ฝนตกก็ตกทั่วไปครับไม่ได้ตกหนักมากนะฮะเช้านี้แต่ว่าก็เหมือนอาจจะไปไหนมากไม่ได้นะครับว่าแล้วก็เดี๋ยวยอมรองเท้าเปียกเดินออกมาแล้วกันครับเพราะว่าอยากรู้ว่าเซเว่นตอนเช้าจะมีของมาเติมไหมนะครับเราจะได้รู้กันนะฮะผมพาเดินนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นครับวันนี้เนี่ยถนนโล่งมากนะครับโล่งมากนะฮะปกติตอนเช้าเวลาเนี้ยเราออกมาครับคนจะเยอะละแต่ว่าวันนี้กลับเงียบนะครับกลับเงียบนี่ผมเดินมาเซเว่นนะครับเนี่ยครับอย่างนี้ร้านเนี้ยเขาก็นะครับร้านอาหารนะเขาก็ประกาศปิดครับวันที่12 13นะครับนะครับแต่ว่าเซเว่นเปิดนะ นะฮะเปิด24 ชั่วโมงจริงรอสันฝั่งนู้นก็เปิดนะครับร้านขายอาหาร24 ชั่วโมงนะครับเปิดไหมไม่เปิดนะครับร้านขายอาหาร24 ชั่วโมงปิดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเขามีเติมของไหมอาหารเต็มตู้ครับไม่มีปัญหาครับอาหารเต็มตู้แต่อยากได้น้ำขวดใหญ่ที่หายไปที่ไม่มีเลยคือน้ำขวดใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำขวดเล็กมีนะฮะน้ำขวดเล็กมีอยู่ส่วนอาหารกล่องก็ไม่มีปัญหานะครับครับแล้วตอนนี้สิ่งที่มันขาดแคลนนะฮะก็คือน้ำเปล่าขวดใหญ่นะครับแต่ว่าขวดเล็กเนี่ยก็มีนะเขาก็เอามาเติมตลอดในเซเว่นส่วนอาหารเนี่ยเห็นละนะครับว่ามีเติมตลอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ยังไม่รู้นะว่าหลังจากพายุเข้ามาแล้วเนี่ยจะสภาพเป็นยังไงหลังจากนี้นะแต่เช้านี้เนี่ยก็อาจจะไม่เรียกว่าปกติแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะทั้งอาคารต่างๆนะครับแล้วก็ตึกต่างๆเนี่ยมีการปิดนะครับปิดตัวหรือว่าร้านเนี่ยก็เปิดน้อยลงคนญี่ปุ่นเองครับก็ไม่ออกมานะเพราะว่าอย่างที่เห็นครับรถก็เหลือน้อยมากจริงๆแล้วช่วงเช้าเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่พายุยังไม่ขึ้นฝั่งนะตอนนี้ที่ดูไลฟ์ของญี่ปุ่นเนี่ยพายุยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับเขามีการตั้งกล้องวัดไลฟ์ไว้หลายๆจุดนะครับซึ่งเราสามารถติดตามภาพบรรยากาศตรงชายฝั่งต่างๆของญี่ปุ่นได้นะครับจากไลฟ์ของทางญี่ปุ่นนะส่วนผมเองครับก็อยู่ในโตเกียวนะครับแถวใกล้ๆกับย่านอุเอโนะแหละอุอิสึดานินะครับเดี๋ยวหลังจากที่พายุเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาถ่ายวิดีโอให้ดูครับว่าสภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ